นี่คือรายการชวนเตี๋ยวครับรายการที่คนรักเส้นอย่างผมเนี่ยจะชวนเพื่อนทุกคนเนี่ยมาลิ้มลองรสของก๋วยเตี๋ยวไทยและแขกของผมใน EP นี้ก็คือจอร์จรับทราบครับก๋วยจั๊บกินเครื่องในไหม ไม่กินข้างในครับ หมูล้วน หมูล้วน เอาหมูล้วนมา2ที่จ้ะ ได้เลยจ้ะมีแห้งไหมจ๊ะก๋วยจั๊บมีแห้งไหมไม่น่ามี ผมกินด้วยตาผมก็รู้แล้วนะ ว่ายังไง กระเทียมเจียวคือก๊อตนะ นี่ไม่เสียแรงทำรายการอาหารฮะ ใช่ คน ใช่ นี้ ใช่ ของจริงอ้าว ช้อนพี่สั้นหน่อยนะ เอ้ยโอ้โหโหดจัง มันเป็นร้านมันเป็นแบบนี้ เอาเงินมาให้หมด โจรสลัด พี่รู้ป่ะทำไมโจรสลัดเขาต้องปิดตาข้างนึง เขาต้องปิด2ข้างมองไม่เห็น ถูก เส้นก๋วยจั๊บนี่เสน่ห์คืออะไรครับ ความพิเศษของร้านก๋วยจั๊บนี่น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวประเภทเดียวบ้าที่ถูกเรียกตามชื่อเส้นคือก๋วยจั๊บ อ๋อ ถูกป่ะ ถูกของพี่นะ ใช่ไหม จริงว่ะ ปกติเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็คือพอเนื้อสัตว์เย็นตาโฟก็พอน้ำซุปถูกไหม อ๋อ แต่มันไม่เคยมีก๋วยเตี๋ยวไหนที่ถูกเรียกแบบเฮ้ยวันนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กกัน เออ มีแต่ก๋วยจั๊บ ว่ะไอเดียพี่ถูกต้องว่ะ และชนิดของมันก็คือมีนี่ชัดเจนเลยต้องมีน้ำซุปแบบพริกไทย รสชาติพริกไทย อืม กับเส้นที่ม้วนมา ใช่ อารมณ์ ใช่ เหมือนมักกะโรนี ก๋วยจั๊บชอบเป็นก๋วยเตี๋ยวประเภทที่เวลาคนลืมอะ คนจะคิดถึงก๋วยเตี๋ยวเนื้อก่อน เนื้อ ก๋วยเตี๋ยวเรือ เรือเย็นตาโฟอะไรเย็นตาโฟเนี่ยถึงมาน้อยแล้วนะ ใช่ ใช่ป่ะก็จะกินแบบต้มยำหมูสับ ใช่ อยู่แบบเฮ้ยวันนี้ไปกินก๋วยจั๊บกันหายากนะ ยากมาก ยากไม่ยากสุดๆ ต้องตั้งใจสุดๆเลยอ่ะ แต่เมื่อก่อนตอนเรากินก๋วยจั๊บครั้งแรกมันมาจาก2 กรณีอันแรกคืออยากไปต่ออัน2คือพอเท่านี้ไปต่อคือไปนั่งร้านก๋วยจั๊บปุ๊บสั่งอันนี้ก่อน หมูกรอบ แล้วเขาจะมีสีหวานสีดำจิ้ม อ่ะ แล้วอันนี้ก็ไปต่อ ไปต่อไปต่อเรื่อยๆ ไปต่อ หมูกรบ ไปต่ออึ๊บไปต่อ แต่พอแค่นี้คือ เต็มกราฟมาแล้ว จะไม่ไหวละ ขอทุบหน่อยฟื้น กลับบ้าน นี่คือหน้าที่ของร้านก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บ ผมอาจจะไม่เชี่ยวชาญก็อาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ดื่มละมั้ง เพราะว่ามันเป็นรสแบบพริกไทยจัดๆมา ที่มันจะเข้ากันใช่ไหมพี่ ใช่แล้วอย่างคือตอนเช้ามันก็ช่วยได้นะ อ๋อก็คือสำหรับแฮงค์เลย คนแห้งคน คือผมกินก๋วยจั๊บไม่เยอะ อืม แต่อันนี้อร่อยจริง ซึ่งผมว่าถ้าเกิดทุกร้านก๋วยจั๊บเป็นคุณภาพเนี่ย ผมว่ามันจะดังขึ้นนะ texture เส้นเขาอะมันมีเสน่ห์จริง ถ้าเรากินข้างนอกมันจะได้ความเส้นใหญ่เนอะพี่เนอะแต่เคี้ยวตรงกลางมันจะได้ความหนึบยิ่งกว่า ใช่ ต้องแบบ แล้วของร้านนี้มันเหมือนกับผมว่ามันไม่มีความแบบแป้งติดฟันอะอันนี้มันหนึบใสเหนียว ใช่หนึบอีกอย่างที่อยากจะชวนมานั่งคุยก็คือวันนี้ผมอยากจะขอกราบคุณตรงนี้ที่คุณอุตส่าห์มาเป็นแขกเปิดให้ผมในพอดแคสต์ โอ้ย นี่ ผมรู้สึกต้องกราบขอบคุณ เทปคุณดีมากเลย ดู นะ หลายรอบด้วย 50% ของวิว อุ้ยขอบคุณมาก อีก 20% ของวิวคือแม่ผม อีกขั้นตอนที่ผมถือบุญโพสเอา ออร์แกนิกเพราะว่าคนอยากฟังจอร์จอยู่แล้วแล้วเราก็ไม่ค่อยไปสัมภาษณ์กันป่ะเราสัมภาษณ์กันน้อยนะ ก็เริ่มมีบ้างช่วงนี้แหละเนาะแต่เมื่อก่อนไม่น่ามีไปออกรายการไหม จริงน้อยจริง คุณออกรายการบ้างไหมคุณเคยออกรายการทีวีไหม ไม่เคยครับ จอร์จได้แต่คนติดต่อเยอะนะ ไม่ค่อยมีนะพี่ หรอ ใช่ อยากออกมีรายการไหนอยากออกไหม อยากออกร้านประจำอีกรอบ พูดจริงพูดเล่น พูดจริง ทำไมอ่ะ พี่รู้ไหมว่าหลังจากที่ผมกับอิสระไปร้านประจำหลังจากนั้นอะเวลาเราไปกินข้าวด้วยกันแล้วร้านใหม่ๆเวลา explore อะไรใหม่ๆอันนี้แม่งเด็ดจัด อันนี้เข้าลิสต์ร้านประจำไหมโปรแกรมพี่อะกลายมาเป็นแบบเหมือนกับมาร์คดาวที่พวกผมเอาไว้คุยกันเว้ยได้มาอีก2ร้านแล้วนะ ร้านไหน ร้านหนึ่งชื่อมิสซิลี่อยู่เวียดนาม อีก เดี๋ยวนะอันนี้คือบอกหรือชวนไปนะ อันนี้คือบอกให้ชวนไป เราไปกันไหมล่ะ ได้ ถ่ายร้านประจำเวียดนามไปไหม ไป พูดเองนะ จริงเพราะคิดไว้เสร็จแล้วด้วย ยังไง มิสซิลี่มันอยู่ฮอยอัน เออ ซึ่งมันลงดานังอ่ะแล้วมันนั่งรถต่อมาแค่ชั่วโมงเดียว แล้วพี่เครื่องบินจากเนี่ยไปดานังอ่ะมันสั้น โอเค มันแป๊บเดียว โอเค แล้วมิสซิลี่แม่งอร่อยพอ ตั๋วเครื่องบินคุ้มแล้วอีก2จานเนี่ยถ้าบินมาเวียดนามคุณต้องมากินอีก2จานนี้อีกร้านหนึ่ง ร้านไหน เป็นร้าน แป๊บนึงอยู่ก่อนเมืองไทยไหม เกาหลี ร้านอะไร มันเป็นร้านเนื้อฮันอูพี่อยู่เกาหลี เป็นวัวบรีดของที่นี่ ที่สมัยก่อนเขาไม่ส่งออกเขาเก็บไว้กินในประเทศเท่านั้น แล้วร้านนี้แม่งดีจัด เกาหลีหรือเวียดนาม เวียดนามจะง่ายกว่า แล้วไปเสร็จกินเสร็จกลับนะ นี่เราถึงยุคที่ตอนเราเป็นเด็กๆแล้วเหรอที่ผู้ใหญ่เขาบอกว่าฉันจะบินไปกินอาหารที่ฮ่องกงแล้วฉันจะบินกลับ ใช่พี่ เราเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ เวียดนามใกล้เหมือนปากซอยอะ ถ้าใจเรามาได้เวียดนามก็ใกล้เหมือนปากซอย ใช่แล้วอีกรายการหนึ่งอีกสัมภาษณ์ที่อยากออก อยากไปไหน พอดโค้ด ออกไปแล้ว ออกอีก นี่คุยตรงนี้ก่อนเลย นี่1 ปีแล้วรู้ยัง ไวมาก
จากวันนั้นยังจำได้อยู่เลยตอนคุยกับจอร์จแล้วก็จอร์จพูดถึงแบบร่างวันนี้ที่เป็นอยู่สิ่งที่เป็นอยู่ผ่านมาปีนึงคิดเหมือนเดิมอยู่ไหม ดีที่สุดทุกวัน ยังดีที่สุดอยู่ใช่ไหม ใช่ ดีว่ะ ดีที่สุดทุกวันนี่คือดีที่สุดเดี๋ยวผมไปทำรายการชื่อโพสต์คอร์ดดีกว่าถ้าเชิญพี่เป็นแขกก็เชิญคนแรก ใช่เปิดช่องชื่อเดกูด ก๋วยจั๊บน้ำข้นละ ครับ เหมือนเดิมไหม ไม่เครื่องในแต่เหมือนอันนี้ผมเห็นข้างในเขามีไข่ นี่ไข่ ผมขอพิเศษไข่ พิเศษไข่เอาพิเศษก็คือ2 ฟองเนี่ยเหรอ ได้เลย อ๋อเหรอ ได้เลยได้เลย แจ๋วแจ๋ว ผมชอบกินไข่ต้ม เดี๋ยวเอาไม่เครื่องใน2นะครับแล้วก็แต่มีชามหนึ่งขอเป็นไข่2 ฟอง แล้วก็หมูกรอบจานหนึ่งจ้ะ หมูกรอบจานใหญ่หมูกรอบจานใหญ่อะ เขาเรียกไปต่อไง เฮ้ยถ้าหมูกรอบคือไปต่อ ไปต่ออยากได้ด้วย โอเค อยากคุยอยู่อยากคุยอยู่นี่คุณดูดิ ใช่เขาแปะไว้ขนาดนี้ 60 บาทเอาซะหน่อย นี่คือน่ากินนะ น่ากินนะ เมื่อกี้เข้ามาเหมือนที่จอร์จทักอะจอร์จบอกได้กลินเครื่องเทศเนี่ย ใช่ มันเป็นพะโล้หน่อยมันเป็น ครับ น้ำดำมันไม่ได้เป็น เหมือน แบบ ยาจีนนะ มาแล้ว มาเลยครับ ขอบคุณครั ขอบบ คุณครับ โอ้โหว้าวนี่แหละอื้อหือ นี่คือมันจะข้นๆขาวๆอย่างนี้ น้ำขามันน่าจะมาจากตัวน้ำของก๋วยจั๊บ อ่า นี่ไงโอ้โหมีน่าดีนะคนเริ่มนูนๆขึ้นมานะ ใช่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  เพราะร้านนี้เขาเก่าแก่เขามาจากตอกซุงนะ ย้ายมา30 กว่าปีแล้วอะ เขาย้ายตั้ง30 กว่าปีเขา ใช่ ขนด้วยอะไรวะ ไม่ใช่เฮ้ยเมื่อ34 ปีที่แล้วโว้ย อ๋อ ย้ายตอน ย้าย นู้ มาน นานแล้วชิมหน่อยอื้อหือ อืม อืม อันนี้จะมีกลิ่นแป้ง อืม นั่นจะมีกลิ่นแป้งมากกว่า ชัดเจน โอ้ยแต่น้ำนัวจังเลย เนาะ ใช่ มันนวลจากแป้งมันอ่ะ แล้วก็พะโล้ ใช่ใช่ใช่บอดี้น้ำมันนัวดีว่ะ ต่างโดยสิ้นเชิงเลย ทีนี้ต้องปรุงละผมเป็นคนปรุงก๋วยเตี๋ยวแบบก๋วยเตี๋ยวบูด คืออะไร ผมกินก๋วยเตี๋ยวบูดไว้ยผม หนึ่ ใส่ งช้อน ผมใส่น้ำส้มเยอะมาก ไอ้บ้า3 ช้อนเลยเหรอ ใช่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 ผมกินก๋วยเตี๋ยวบูด เกินไป แล้วผมก็กินข้าวต้มแห้งบูดแล้วผมก็กินราดหน้าบูด ของผมเลยนะ ก็เป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นนะ ใส่เสร็จกี่โมง ผมจะรู้สึกว่าเหมือนแบบโอ d สกู l เวเนาะ แบบดั้งเดิมน่ะ เหมือนถ้าไปปรุงแบบเนี้ยอาม่าตีมืออะ ใช่ ถ้าปรุงแบบนี้คือแบบเด็กเปรต โอ้โห ใครชิมก็ว่าเสีย พี่ลองไหมล่ะ ไม่ไหวเปรี้ยวเกินอ่ะ ส่วนตัวผมมาพอเป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นเมื่อไหร่นะคุณ ความอยากเต้าหู้นี่จะขึ้นนะ เด็กๆไม่ชอบเลยเชื่อป่ะ จริง พอโต ผมเห็นด้วย แม่ ครับ งอร่อยที่เป๋ง เห็นด้วยครับ ขออนุญาตจับมือ เห็นด้วยเลย อืม เต้าหู้คือสิ่งที่ผมเกลียดมากในก๋วยเตี๋ยวแคะ ใช่ แล้วแบบมึงใส่มาทำไม ตอนเด็ก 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 อะใช่ เดี๋ยวเนี้ย แต่พอโตมาชอบมาก อืม แล้วหากินก๋วยเตี๋ยวแคะยากขึ้น ผมขออนุญาตคำปลายหมูกรอบ ยินดีที่ได้รู้จักครับพี่ครับ ดีๆครับ มันเป็นอาวุธลับนะ เพราะมันไม่น่าจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวไหนใช้หมูกรอบปะก๋วยเตี๋ยวแบบไหนใส่หมูกรอบลงไปบะหมี่หมูแดงอ่ะพอได้ ใช่ครับ แต่ถ้าทั่วไปก็ไม่มีนะ ไม่ได้เห็นเป็นประจำ ตัวกดสูตรที่โกง กิน2 อันคนสายชอบอะไรมากกว่า อืมเอาละถามก็ด้วยความจริงจัง เลือกยากไอ้นี่มีไข่ แต่ผมชอบแป้งร้านนั้นกว่ามาก แป้งร้านนั้นแม่งก๊อต แต่ชอบความนัวของร้านนี้นะ ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าต้องกินทุกวันนะ ผมว่า ผมชอบน้ำใสมากกว่า ความเป็นใสเนาะ ใช่ แต่ถ้าอยากกินไข่กับเต้าหู้ต้องอันนี้ ใช่ครับ คุณจำที่ก็แปลกชอบมีร้านเนี่ยเห็นไหมใส่ร้านหนึ่งข้นร้านหนึ่ง เขาอาจจะมาสเตอร์ด้านนั้นนะ ผมว่า แต่ เดี๋ยว มั มัน นดูลังเลนะพี่ถ้าขายสองอย่าง แต่น้ำซุปมันมีผลนี่มันแทบจะเหมือนนี่นะราเมงป่ะ ใช่พี่ เหมือนทุบตรงคัตสึก็ไปเลย ทุบ ใช่ จะเป็นแบบชิโอะก็เป็นไปเลยอะ แต่อย่างราเมงผมว่าผมหาเหตุผลให้เขาได้ คือเขาจะได้ไม่ต้องสต็อกเส้นหรือเดเวลลอปเส้นหลายอย่าง อืม คือเขาทำเส้นแบบเดียว มันไม่ได้แมทช์ได้กับทุกน้ำ อืมอืม อันเนี้ยผมว่ามันสมเหตุสมผลไง อืม แต่อันนี้เส้นก๋วยจั๊บเหมือนกัน แต่ว่าร้านนี้เอ็กซ์เพรสน้ำข้นก็จะทำน้ำข้นเนาะ ใช่ดีนี่เหมือนจะเป็นธรรมเนียมนะ เราน่าจะเจอแบบปีละครั้งเนาะต่างกรรมต่างวาระต่างรายการเดี๋ยวจะลองควบรวมไม่เร็วขึ้นเผื่อจะไปเจอที่เกาหลีหรือเวียดนามแล้วเวียดนามนี่น่าชวนคนไปยากเอาไปกับสุราษฎร์ ได้เลย ดีแล้ว